การที่ทั้งตัวบุคคลและทั้งสถาบันกับทั้งเครือข่ายของรัฐข้าราชการทหารตำรวจตุลาการที่กุมอำนาจรัฐไทยอยู่ในขณะนี้กระทำการทั้งปราบปรามทำร้ายและทำลายชีวิตพวกคุณอย่างไร้มนุษยธรรมมีทั้งจับกุมคุมขังพวกคุณกระทำการดำเนินคดีความโดยไม่ยึดถือตามหลักการของนิติธรรมและนิติรัฐแต่อย่างใดถึงผู้ต้องขังภายใต้ความอยุติธรรมทุกท่านกระบวนการยุติธรรมที่เหลือแต่รูปแบบอาญาสิทธิ์ที่เหลือแต่รูปแบบความเคารพสักการะที่เหลือแต่รูปแบบความเท่าเทียมในการแข่งขันทางเศรษฐกิจที่เหลือแต่รูปแบบอุดมคติทางสังคมที่เหลือแต่รูปแบบระบบที่ขาดเนื้อหาอันเป็นที่ยอมรับเช่นนี้จะดำรงอยู่ต่อไปได้อีกนานเท่าไหร่ยากจะทำนายแต่ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือระบบเช่นนี้ต้องจบลงในวันใดวันหนึ่งข้างหน้าอย่างแน่นอนท่านทุกคนเป็นส่วนหนึ่งและส่วนสำคัญเสียด้วยในการทำให้ความกลวงของระบบเป็นที่ประจักษ์ชัดจนเกิดอาการตาสว่างอย่างกว้างขวางในสังคมดังที่ท่านทราบอยู่แล้วว่าพวกเราที่อยู่ข้างนอกพยายามเคลื่อนไหวเท่าที่จะทำได้ในลักษณะต่างๆเพื่อเผยแพร่ความกลวงของระบบให้ผู้คนตื่นตัวอย่างทั่วถึงอาจจะเป็นผลให้ระบบยุบแฟบลงด้วยความกลวงของตัวมันเองขอเคารพและขอบคุณอย่างยิ่งในความกล้าหาญและเสียสละของทุกท่านเวลาที่นี้แล้วเราจะได้พบกันข้างนอกในเวลาอีกไม่นานนิธิเอี่ยวศรีวงศ์ผมต้องบอกแก่ยาวมิตรทุกท่านว่าความกล้าหาญและเจตนาบริสุทธิ์ที่ปรารถนาเสรีภาพและความเสมอภาคให้แก่สังคมไทยเป็นสิ่งที่ประวัติศาสตร์จะจารึกไว้ตลอดกาลการเสียสละและอุทิศตนเพื่อให้สังคมได้ตระหนักถึงความอยุติธรรมของโครงสร้างที่กดทับผู้คนมาเป็นเวลาช้านานคืออุดมคติที่สำคัญยิ่งของหมู่มวลมนุษยชาติเราจะช่วยกันผลักดันให้สังคมไทยหลุดพ้นจากกรงขังมาตรา112พร้อมๆไปกับเสียงเรียกร้องให้ปล่อยเพื่อนเราจากคุกอันโสมมของพวกขุนศึกศักดินาคนข้างนอกเป็นห่วงและคิดคำนึงถึงพวกคุณเสมอเรารู้ว่ามันยากมากๆแต่ก็หวังว่าพวกคุณจะดูแลสุขภาพทั้งกายและใจให้เข้มแข็งมากที่สุดผมไม่มีคำใดเลยที่จะกล่าวได้นอกจากคำว่าคิดถึงคงมิอาจพรรณนาอะไรได้ถึงความเป็นห่วงที่มีต่อทุกคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องสภาพร่างกายจิตใจเรารู้สึกเจ็บปวดทุกวันทุกนาทีนะครับที่ทุกคนยังอยู่ในเรือนจำทุกคนก็ไม่อาจจะเห็นกับตาถึงไฟของประชาชนที่กระหมกระหน่ำออกมาอยู่เต็มท้องถนนราชประสงค์ได้อุดมการณ์และความฝันที่ทุกคนได้ฝากเอาไว้ก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่ามันจะหายไปจากประเทศนี้แม้ว่าตัวของเพื่อนๆจะอยู่ข้างในแต่การเดินทางไกลครั้งนี้ยังมีพวกเราเดินไปด้วยอยู่ตลอดเสมอ